วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูอาหารนะคะที่ผสมผสานระหว่างไทยและจีนนะคะนั่นก็คือเมนูข้าวผัดหน่ำเลียบค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูข้าวผัดหน่ำเลียบนะคะก็จะมีข้าวสวยหมูสับหน่ำเลียบกระเทียมสับพริกไทยน้ำตาลค่ะพริกขี้หนูซอยมะนาวหั่นเต๋าหอมแดงซอยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ผักชีค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวเม็ดหน่ำเลียบออกก่อนนะคะเอาออกไม่ยากเลยค่ะมันจะนิ่มๆเละๆอยู่แล้วตอนนี้เราก็แกะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมายีมันกันค่ะใช้ซ่อมนะคะยีให้มันเป็นค่ะตอนนี้นะคะตัวหน่ำเลียบก็ยีจนละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเรามาเริ่มผัดข้าวผัดหน่ำเลียบกันเลยนะคะจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะก็ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะผัดจนกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะพอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีใส่หมูสับลงไปค่ะตามด้วยหน่ำเลียบค่ะที่เรายีเอาไว้ผัดจนหมูกับหน่ำเลียบนะคะเข้ากันแล้วก็หมูเริ่มสุกค่ะก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะรสด้วยน้ำตาลค่ะแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยนะคะเข้าให้เข้ากันเลยค่ะผัดจนข้าวนะคะเปลี่ยนสีให้ครบทุกเม็ดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะค่ะแล้วก็ผัดข้าวผัดหน่ำเลียบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันโดยจะวางเครื่องเคียงไว้ข้างๆค่ะนี่เป็นมะนาวหั่นเต๋านะคะขี้หมูซอยค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะหรือว่าจะเป็นถั่วอย่างอื่นก็ได้ค่ะตามชอบเลยก็หอมแดงซอยค่ะ
โปะด้านบนด้วยผักชีนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดน้ำเลียบนะคะอาหารลูกครึ่งไทยจีนนะคะซึ่งทำง่ายมากๆเลยสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ